มาเยี่ยมชมสวนทุเรียนของใครคะเจ้าสาว คุณสงกรานต์ค่ะ คุณสงกรานต์นะคะ คุณสงกรานต์นี่ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราครบหมดทุกอย่างนะคะ โดยใช้ My Power Green Plus แล้วก็ My Pan Set ของเรานะคะอันนี้งานอวดค่ะ ดูด้านบนนะคะ ด้านบนอีกนะคะแล้วก็ข้างบนอีกนะคะ นี่นะคะสวนของคุณสงกรานต์นะคะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราทุเรียนเงินล้านค่ะ ปีนี้ โอ้โหแบบดกเป็นที่ประทับใจดกมากเลยนะคะ แล้วเรามีอีกหนึ่งอย่างที่จะนำเสนอนะคะ นั่นคือไมคาร่านะคะ ช่วยในการฆ่าเชื้อยับยั้งเชื้อราต่างๆนะคะ ต้นนี้ก็ได้ผ่านการฉีดพ่นไมคาร่าของเราไปแล้ว2 รอบแห้งกริบเลยค่ะ ดูสิคะกริบเลยค่ะแห้งหมดเลย สุดยอดไหมคะไมคาร่าของเราสุดยอดจริงๆ ไม่ได้โม้